บมาพบกันอีกครั้งนะคะจะเห็นได้ว่าทางด้านหลังของเราเป็นทะเลซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนเช่นกันค่ะแล้วเราสามารถศึกษาอะไรได้บ้างจากแหล่งเรียนรู้ประเภทนี้คะโบถ้าอยากรู้ติดตามชมได้เลยค่ะนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะออกเป็นกลุ่มละ5 คนนะคะแล้วก็5 คนนี้ครูจะให้นักเรียนออกไปสำรวจนะคะพื้นที่ทะเลนะคะแล้วนักเรียนพบเห็นอะไรนะคะในทะเลนักเรียนก็จดลงในสมุดนะคะพร้อมกับนักเรียนถ่ายรูปมาส่งครูด้วยนะคะบีบหลังมือแนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลายหยุดฟังก่อนอาจจะเดาไม่ได้มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธออยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆกับนั่นไงปากการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่าบรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมีสิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะดาดาปะปะปะดาดาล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 าฉันจะพาเธอไปช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลงไปลาลาลาฉันจะพาเธอไปช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลงไปนาฬิกาของเธอรุ่นกันน้ำหรือเปล่าก่อนจะเก็บกระเป๋าฉันเขียนอีเมลว่าเจ้านายบอกว่าขอลาแต่จะนานเท่าไรคงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไม่ยาวนานหากใครบีตาก็อยากให้ชิวๆไปก็อาจไม่มีอะไรที่สำคัญมากกว่าปลาดาวตัวนั้นและมือของฉันเวลาที่เราชวนกันมีปากการังด้วยค่ะนี่มาเธอด้วยสวยสักกว่าเป็นรายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมีสิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะดาดาปะปะปะดาดาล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 าฉันจะพาเธอไปช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลงไปปะการังหมายถึงชื่อสัตว์ทะเลไม่มีกระดูกสันหลังจำพวกเดียวกับดอกไม้ทะเลแต่ละตัวมีรูปร่างทรงกระบอกส่วนใหญ่มีขนาดเล็กอยู่รวมกันเป็นกระจุกจบไปแล้วนะคะสำหรับตอนดอกไม้ใต้ทะเลเชื่อว่าทุกท่านสามารถนำความรู้จากรายการของเราไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้แน่นอนค่ะแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะรายการของเรายังคงนำเสนอการใช้คำและสะกดคำให้ถูกต้องไปอีกหลายตอนเลยล่ะค่ะต้องรอรับชมกันนะคะพวกเราสองคนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet, and you won't